ตอนนี้ถ่ายแล้วเวลละมาค่อยๆไปกันบึ้งตัวเสียงเลยต้นแต่ค่อยๆขี่โอ้ยตีโค้งสวยไม่ได้ยินดังเกินเบรกก่อนดังที่หวายเลยให้ดังกว่านี้อีกนิดก็พอละดังสวยๆแค่นี้แหละ